มาดูเรื่องการแทรกสอดของเสียงนะครับ การแทรกสอดของเสียงนั้นเนี่ยก็เป็นการแทรกสอดของคลื่นนะครับเหมือนกับปกติเลยนะเหมือนกับปกติเลย ก็คืออาจารย์ทบทวนให้ฟังนะครับถ้านักเรียนที่เข้าใจเรื่องคลื่นมาแล้วเนี่ยก็จะทราบตรงนี้ว่าแหล่งกำเนิด2แหล่งนะครับซึ่งมีเฟสตรงกันเนี่ยนะก็เรียกว่าแหล่งกำเนิดอาพันธ์ซึ่งตัวนี้ก็จะแทนในลักษณะของตัวลำโพงนั่นเองนะครับเราวางลำโพงไว้2ชิ้นนะครับเส้นกลางให้เรียนเขียนแนวปฏิบัติ A0 แนวปฏิบัติ A1 A1 เท่ากันนะครับแนวปฏิบัติ A2 A2 เท่ากันและแนวปฏิบัติ A3 แนวปฏิบัติ A3 หลังจากนั้นก็แทรกเส้นประเป็น N1 N1 นะครับ N2 N2 นะครับ N3 N3 ตัวนี้นะฮะนี่คือลักษณะของการแทรกสอดนะครับการแทรกสอดซึ่งถ้าสมการของเส้นปฏิบัตินะแอนติโนดเนี่ยปฏิบัติก็คือจุดที่มีการแทรกสอดแบบเสริมกันก็จะใช้สมการว่า s1p สมมติ point ไปอยู่ตรงนี้นะครับลบ s2p เท่ากับ n คูณ lambda n ก็คือเส้นของปฏิบัติว่าเท่าไหร่ถ้าอยู่บนเส้นนี้ s1p ลบ s2p ตรงนี้นะฮะ s1p ลบ s2p เท่ากับ1คูณ lambda ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็ s1p ลบ s2p เท่ากับ2คูณ lambda หรือถ้ามาอยู่บริเวณนี้ก็ s1p ลบ s2p ก็เท่ากับ3คูณ lambda นะครับหรือจะวัดเป็นมุมที่เบนไปจากแนวกลางก็ได้ก็จะเป็น d ระยะห่าง d sin เซตาเท่ากับ n ลัมดาเหมือนกันนี่คือสมการของจุดที่เป็นปฏิบัตินะครับส่วนจุดที่เป็นบับนั้นก็คือจุดที่มีการแทรกสอดแบบหักล้างกันคือเสียงจะเป็นเสียงค่อยปฏิบัติเมื่อกี้นี่จะเป็นเสียงเป็นไงฮะดังนะครับก็จะเป็น s1p ลบ s2p เท่ากับ n ลบ1ส่วน2 lambda นะฮะสมมุติว่าไปอยู่ตัวนี้ก็1ลบ1ส่วน2 lambda สมมติมาอยู่เส้นประตรงนี้ก็เป็น2ลบ1ส่วน2 lambda นะครับอยู่ตัวนี้ก็เป็น3เส้นที่3โหนดที่3ก็3ลบ1ส่วน2 lambda หรือ d sin เซตาเท่ากับ n ลบเศษ1ส่วน2 lambda เช่นเดียวกันกับคลื่นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเสียงนั่นเองซึ่งโดยส่วนใหญ่เสียงก็มักจะถามในเรื่องของความถี่ก็จะเป็น v เท่ากับ f lambda หรือ lambda เท่ากับ v ส่วนด้วยอะไรครับ lambda เท่ากับf ส่วน v นั่นเองโทษนะฮะ v เท่ากับ f lambda lambda ก็เท่ากับ v ส่วน f นั่นเองนะครับ lambda นั้นก็เท่ากับอัตราเร็วหารด้วยความถี่นั่นเองนะ lambda เท่ากับ v ส่วน f โจทย์ก็มักจะกำหนดเช่นนั้นมาให้นะครับดูจากตัวอย่างในการทำโจทย์ขอเชิญดูครับเชิญดูนะครับข้อแรกจากรูปนะก็มีรูปมาให้อย่างนี้นะฮะลำโพง A และลำโพง B เป็นลำโพง2ตัวซึ่งอยู่ห่างกัน3เมตรผู้สังเกตยืนอยู่ที่จุด C เป็นระยะ BC 4เมตรและระยะ AC 5เมตรจะได้ยินเสียงชัดเจนอยากทราบว่าเมื่อเขาเดินเป็นเส้นตรงจาก C เข้าไปหา B เขาจะรู้สึกว่าได้ยินเสียงจางหายไปกี่ครั้งถ้าความยาวคลื่นจากลำโพงทั้งสองเป็น 0.5 เมตรและมีเฟสตรงกันนะครับเสียงจางหายไปประโยคสุดท้ายเนี่ยให้แลมด้ามาเป็น 0.5 เฟสตรงกันก็คือแหล่งกำเนิด R พันนะครับจางหายไปกี่ครั้ง อันนี้ก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นบ่อยๆขอเชิญดูอย่างนี้นะครับนี่คือแหล่งกำเนิด A B มีตรงกลางเป็น A0 นะครับตรงกลางเป็น A0 ตามที่รูปนี้ระยะห่างตัวนี้เป็น3ที่จุด C นี่เป็น4ตัวนี้เป็น4นะฮะเราก็นะครับต้องคำนวณให้ได้ว่า ที่จุด C นะมันคือเส้นอะไรนะเป็นเส้นอะไรก็ยังไงดีพีทาโกรัสมาตัวนี้ก็ย่อมเป็น5ใช่ไหมฮะเพราะ
ราะมองเป็นรูปสามเหลี่ยม s 1 p ลบ s 2 p เท่ากับอะไรก็ไม่รู้แลมดามองตัวนี้เป็น s 1มองตัวนี้เป็น s 2 c cat เป็น point p s 1 p คือ5 s 2 p คือ4เท่ากับไม่รู้แลมดาความยาวคลื่นคือ0จุดอะไรครับ 0.5 เมตรความยาวคลื่นโจทย์กำหนดมาว่าเป็น 0.5 เมตรนะฮะนี่เราจะคำนวณได้ว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้กล่องตัวเนี้ยมันออกมาเป็นเลข2ซึ่งมันก็ควรจะเป็น n ไม่ใช่ n ลบ1ถึง2เมื่อเป็น n ก็คือพูดง่ายๆมันคือปฏิบัติที่อะไรครับปฏิบัติที่2นั่นเองจากการคำนวณอ๋อเส้นนี้เป็น a2 มันก็วาดเลยนี่เป็น a2 แน่ๆนะครับมี a1 แทรกตรงกลางอีกอันนึง a1 ก็เหมือนกัน a2 แล้วก็มีเส้นประแทรก n1 ก็วาดเข้าไปเลยครับพอเรารู้แล้ว n2 นะครับแค่นี้เองนะฮะตัวนี้ก็เป็น n1 เหมือนกันนี่ก็เป็น n2 คำถามเนี่ยดูคำถามถ้าเขาเดินเป็นเส้นตรงจาก c เข้าไปหา b จาก c เข้าไปหา b อ๋อไปถึง b จะพบจางหายกี่ครั้งเราต้องมาดูก่อนว่าที่จุด b นั้นเนี่ยถ้าผู้สังเกต point ไปอยู่ที่ b เลยก็มาวาดรูปใหม่นะครับ a เป็น s 1 s 2คือ b ระยะตรงนี้3 เมตร ถ้า point มาอยู่ตรงนี้เลยล่ะดูซิว่ามันคือเส้นอะไรนะครับก็สมการ s 1 p ลบ s 2 p เท่ากับอะไรไม่รู้แลมดาก็เขียนต่างๆไปอย่างนี้ s 1ไปถึง p ตัวนี้คือ3 s 2ไปถึง p ก็คือเป็นจุดเดียวกันคือ0 เมตรงงไหมครับไม่งงนะฮะนี่ผู้ฟัง point ก็มายืนอยู่ตรงแหล่งกำเนิดนี้เลยเท่ากับแลมดาคือ 0.5 รู้แล้วครับว่ามันคือเส้น A6 นั่นเอง A6 ปฏิบัติที่6เพราะไม่มีครึ่งนะมันออกมาลงตัวก็คือ A6 ไอจุด V นั่นแหะคือ A6 ปฏิบัติที่6คำนวณแยกจุดอย่างนี้ก่อน A คือปฏิบัติที่6ก็มาดูครับชัดเจนแล้วนะค่อนข้างชัดเจนนะครับไอจุด B นั่นคือ A6 ก็ระหว่างนั้นก็จะมี A3 A4 A5 แล้วก็ จะมีเส้นประนะฮะเป็นก็ต่อไปครับนี่ N2 แล้วก็ N3 N4 มันเขียนให้เหมือน N5 แล้วก็ N6 จะใช้คนละสีเพื่อจะได้ไม่มึนงง นะครับนี่ N2 และ N3 N4 N5 N6 คำถามที่ว่านะส่วนในฝั่งนี้ก็มีเช่นกันนะอันนี้ก็เป็น A6 เหมือนกันแล้วก็ทำไปเหมือนกันแต่ตัวนี้เราดูแค่ครึ่งซีกเดียวคือดูตั้งแต่ไอ้เจ้าจุด C cat ไปถึง B เพราะเขาเดินจาก C เข้าหา B จะได้ยินเสียงจางหายไปกี่ครั้งเส้นริบคือเสียงดังเส้นประคือบับเสียงจางก็นับไปครับ1ดังขึ้นมาอีกจาง2ดังขึ้นมาอีกจาง3ดังขึ้นมาอีกจาง4ได้ยินเสียงจาง4ครั้งครับได้ยินเสียงหายจางหายไปกี่ครั้งคำตอบคือ4ครั้ง นะครับนี่คือคำถามที่พบบ่อยๆนักเรียนก็ต้องคำนวณว่าจุดที่เริ่มต้นเดินนั้นเป็นบับหรือปฏิบัติที่เท่าไหร่จุดสุดท้ายที่เราเดินไปหานั้นเป็นบับหรือปฏิบัติที่เท่าไหร่แล้วก็วาดรูปจุดสำคัญคือนักเรียนต้องวาดรูปตัวนี้ให้ได้ด้วยตัวเองและที่เหลือโจทย์จะถามอะไรมันก็สามารถจะตอบได้หมดนะครับนี่ก็จางครั้งที่1ดังขึ้นมาจางครั้งที่2ดังขึ้นมาจางครั้งที่3ดังขึ้นมาจางครั้งที่4แล้วก็มาถึงจุด B ก็เป็นคำตอบนะฮะเป็นคำตอบแต่เราเทียบจุดเริ่มต้นคือจุดนี้จุด C ก่อนแล้วก็มาเทียบที่จุด B นะครับข้อต่อไป AB เป็นลำโพง2ตัววางห่างกัน2เมตรในที่โล่ง P เป็นจุดเป็นผู้ฟังห่างจาก A 4เมตรห่างจาก B 3เมตรเสียงความถี่ต่ำที่สุดที่คลื่นหักล้างกันทำให้ได้ยินเสียงเบาที่สุดเป็นเท่าไหร่กำหนดให้ความเร็วของเสียงเป็น340เมตร per sec ความเร็วเสียงเป็น340เมตร per sec ก็โอเคครับ
วาดภาพก่อนนะฮะวาดภาพก่อนลำโพง2ตัว A ลำโพง B วางห่างกัน2เมตรในที่โล่ง P เป็นผู้ฟังอยู่ห่างจาก A 4เมตรและห่างจาก B 3เมตรนี่เป็นระยะนะครับนี่เป็นระยะนะฮะนี่เป็นระยะนะครับความถี่เสียงที่ต่ำที่สุดที่หักล้างกันและได้ยินเสียงเบาหักล้างกันก็คือสมการจะต้องเป็นอะไรครับถ้าหักล้างก็ต้องเป็นปฏิบัติหรือเป็นเป็นโนดนะฮะ สมการที่ใช้ก็ต้องเป็นตัวนี้ n ลบ1ส่วน2 lambda s 1 p ก็เป็น 4 s 2 p ก็เป็น3นะครับ n ลบ1ส่วน2ไม่รู้ n ที่เท่าไหร่แต่ตัวนี้ lambda เนี่ยเขาหา lambda ไหมไม่เขาหาไอ้เจ้า f ครับก็คือ lambda แทนด้วย v ส่วน f ไปนะครับเขาอยากได้ความถี่ที่เป็นไงฮะต่ำที่สุดใช่ไหมครับความถี่ที่ต่ำที่สุดคือ f เนี่ยน้อยๆตัวหารน้อยๆนะครับตัวหารน้อยๆก็ต้องดูก็แทนค่าไป1นะฮะน้อยๆก็ใส่ n เป็น1นะครับ340หาร f ที่ต่ำๆ f น้อยตัวนี้ก็ต้องน้อยด้วยเพราะพอย้ายข้างไปปุ๊บเนี่ย f เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับไอ้นี่ไงฮะ n ลบ1ส่วน2คูณ340คือจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วน้อยหรือมากดูยังไงก็นี่น้อย n ก็ต้องเป็นไงฮะก็ต้องเป็นน้อยด้วยก็เลยคือ n ก็ต้องใส่เป็นเลข1นั่นเองเพราะว่ามันแปรผันตรงกันนะครับ f ก็คือ340หาร2ได้170เฮิร์ตซ์ f คือ170เฮิร์ตซ์นั่นเองเป็นคำตอบนะครับ170เฮิร์ตซ์เป็นคำตอบข้อต่อไปครับข้อต่อไปคำถามบอกว่าคำถามบอกว่าชายคนหนึ่งได้ยินเสียงชัดเจนความถี่หนึ่งซึ่งเขาเชื่อว่าต้องมีความถี่อยู่ในช่วง500ถึง 1,000 เฮิร์ตซ์เสียงนี้มาจากแหล่งกำเนิด2แหล่งที่มีความถี่เท่ากันครับชายคนนี้พบว่าเสียงจะดังที่สุดณจุดที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดทั้งสองเท่ากันเพื่อจะหาค่าความถี่นี้เขาจึงเดินต่อไปจากบริเวณเสียงที่ดังที่สุดและเขาพบว่านะและที่ปล่อยมาจากต้นกำเนิดนะครับและพบว่าเสียงที่นะฮะกำหนดให้เสียงที่ดังที่สุดเนี่ยนะครับแล้วก็พบว่านะเสียงจะเบาที่สุดนะครับเสียงจะเบาที่สุดต้องเติมโจทย์ไปนิดนึงเสียงจะเบาที่สุดนะครับอันนี้โจทย์ต่อไปเมื่อระยะทางจากแหล่งกำเนิดทั้งสองต่างกัน 0.2 เมตรนะครับเมื่อระยะทางจากแหล่งกำเนิดทั้งสองต่างกัน 0.2 เมตรนะครับจงหาค่าความถี่นะจงหาค่าความถี่นี่โจทย์ที่เพิ่มเติมตัวนี้เข้าไปนะครับนี่คือโจทย์เขาให้แค่นี้มาก็ไม่ได้ยากอะไรนะไม่ได้ยากอะไรเขาก็ไปโจทย์ข้อนี้ก็คือหมายความว่าอย่างนี้ครับมี S1
กับมี s 2จุดที่เขาเริ่มยืนเนี่ยคือห่างจากจุดทั้งสองเท่ากันเนี่ยคือ a 0นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิม มันจะมี a 1 แต่ว่าชายผู้นี้เนี่ยขยับออกมาด้านข้างเพื่อมา n ก็พบว่าไอ้ s1p กับ s2p นั้นเนี่ยมันต่างกัน 0.2 ก็จะได้ยินเสียงค่อยนะครับเสียงเบาที่สุดเมื่อขยับมาแล้วแหล่งกำเนิดทั้งสองห่างกันเท่านี้ เพราะฉะนั้นสมการที่ใช้ก็คือ s1p ลบ s2p เท่ากับ n ลบเศษ1ส่วน2แลมด้าครับเพราะเป็นเสียงค่อยโจทย์บอกเพิ่มเติมว่าเมื่อเบาที่สุดเมื่อห่างกัน 0.2 ก็ใส่ตัวนี้เลย 0.2 1ลบ1ส่วน2แลมด้าก็คือ n 1นะฮะก็ได้แลมด้าออกมาเป็น 0.4 ก่อนเพราะว่านี่1ส่วน2 2ไปคูณได้ 0.4 v เท่ากับ f แลมด้าความเร็วของเสียงในอากาศ340ความถี่ไม่รู้เท่าไหร่แต่แลมด้าเป็น 0.4 นะครับนี่ก็คำนวณหา f มาได้850เฮิร์ตซ์ได้ f มาเป็นนะครับ850เฮิร์ตซ์นั่นเองนะฮะ850เฮิร์ตซ์ความถี่เพื่อจะหาความถี่นี้ก็เพราะความถี่นี้นะโอเคนะครับข้อต่อไป S1 และ S2 เป็นลำโพง2ตัวซึ่งอยู่ห่างกัน6เมตรผู้ที่ยืนอยู่จุด P นั้นได้ยินเสียงดังชัดเจนจงหาว่าในระหว่างที่เขาเดินจากจุด P มายังจุด Q นั้นจะได้ยินเสียงจางหายไปกี่ครั้งกำหนดความถี่ของคลื่นทั้งสองเป็น510เฮิร์ตซ์มีเฟสตรงกันความเร็วของเสียงเป็น340เมตรเปอร์เซกระยะ PQ เป็นนะโทษ P นะฮะ PQ เป็น54PQ เป็น30เมตร PO เป็น54เมตรตามรูปนะครับตามรูปโดยจุด O เป็นจุดกึ่งกลางนี่ก็คือได้รูปนี้นี่แหละลำโพง2ตัวห่างกัน6เมตรผู้ที่ยืนอยู่จุด P นั้นได้ยินเสียงดังฟังชัดเจนก็เป็นปฏิบัติเป็น A แอนติโนดนั่นเองจงหาว่าระหว่างที่เขาเดิน P มา Q ก็เนี่ยฮะเดินมาตรงนี้นะฮะ Q คือ A0 ถูกไหมครับเส้น A0 จะได้ยินเสียงจางหายไปกี่ครั้งคือหาว่าระหว่างนี้เนี่ยนะมัน A เนี่ยมันไม่รู้ A เท่าไหร่เนี่ยไปถึง A0 เนี่ยมันมีเส้นขั้นคือบับปฏิบัติขั้นอยู่กี่เส้นความถี่เป็น510เฮิร์ตซ์ความเร็วเป็น340นะครับก็หาแลมด้าได้จากเดิมก่อนนี้ว่าความถี่คือ510เฮิร์ตซ์ความเร็วเสียงเป็น340เมตรเปอร์เซกเพราะนั้น v เท่ากับ f แลมด้าแลมด้าจึงเท่ากับ v ส่วน f ก็คือ340หารด้วย510หน่วยเป็นเมตรนะครับหน่วยเป็นเมตรหน่วยเป็นเมตรหรือแต่นี่จริงๆก็ได้2ใน3นะฮะ2ส่วน3นะครับคำนวณมาได้2ส่วน3ก่อนจากสิ่งที่โจทย์ให้นะฮะสิ่งที่โจทย์ให้เอา340เมตรเปอร์เซกหารความถี่510ก็ออกมาเป็น2ส่วน3นะครับ2ส่วน3เมตรคือความยาวคลื่นเสียงของตัวนี้หลังจากนั้นนะไอ้ตรง P เนี่ยได้ยินเสียงดังชัดเจนเป็นปฏิบัติแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยเรามาดูก่อน S1 S2 นะครับตามที่โจทย์ให้ตัวนี้เป็น A0 แน่ๆแต่ตรงจุด P นั้นเนี่ยได้ยินเสียงดังฟังชัดเจนแต่ปัญหาข้อนี้คือเขาให้แบบนี้มานะฮะเขาให้แบบนี้มาก็แทนที่จะเป็น S1P ลบ S2P เนี่ยเท่ากับ n ลัมด้านะครับเพราะเป็นเสียงดังก็ต้องเป็น n เราอาจจะแทนด้วย d ไซน์เซต้าดีกว่านะครับเพราะเขาให้ระยะห่างตัวนี้มาว่า d เป็น6เมตรระยะห่างระหว่างสลิตระหว่างลำโพงทั้งสองนี่เป็น6ครับไซน์เวลาทำข้อสอบจริงๆข้ามฉากนะฮะ30หารด้วย54นะครับ n เท่าไหร่ไม่รู้แต่ลัมด้าเมื่อกี้คำนวณได้2ส่วน3จาก v ส่วน f เมื่อกี้นี้นะครับก็ใช้2ส่วน3แทนค่านี่ก็จะทราบแล้วล่ะว่า
ตัวนี้จริงๆแล้วมันคือ n ที่เท่าไหร่ครับย้ายข้างมา n ที่5เนี่ยรู้แล้วจุด p โปแลนด์นั้นคือ n ที่5ครับจุด p โปแลนด์คือ n 5ก็ง่ายแล้วนักเรียนนะง่ายแล้วพอได้ n 5ปั๊บนี่ก็มาวาดรูป s 1 s 2นะครับ s 1 s 2เนี่ยนะฮะ s 1 s 2 p โปแลนด์เป็น n 5คือนี้ a 0นะตรงกลางเห็นไหมฮะ q เนี่ย a 0เนี่ยตรงกลาง p โปแลนด์เนี่ยนี่เป็นเส้น n 5นะเขียนให้ชัดเจนก่อนก็เขียนเลย a 5ขอโทษเสียงดังก็เป็นแอนติโนดปฏิบัติ a 5นี่เส้น a 0ใช่ไหมครับก็หลังจากนั้นก็จะมี a 1เขียนอีกที a 2 a 3แล้วก็ a 4นะฮะ a 1 a 2 a 3 a 4เส้นประ n 1เส้นประ n 2เส้นประระหว่าง n 3เส้นประระหว่าง n 4และเส้นประระหว่างนี้ n 5นะครับจุดที่โจทย์สั่งไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้คือจุด p นั่นเอง p โปแลนด์อยู่นี่คำสั่งคือถ้าเขาเดินนะครับถ้าเขาเดินจาก p มายัง q เนี่ยคำถามนะฮะถ้าเขาเดินจาก p มายัง q ดูที่คำถามจะได้ยินเสียงจางหายไปกี่ครั้งก็คือถ้าคำว่าจางหายเนี่ยแปลว่าเรายืนอยู่บนที่ที่เสียงดังอยู่แล้วเราตัดผ่านเสียงค่อยเนี่ยกี่ครั้งก็เส้นนับเส้นแดงนะครับ1 2 3 4 5ได้ยินเสียงจางคือเส้นแดงเส้นประที่เป็นโหนดเนี่ยเสียงที่หักล้างกัน5ครั้งดังค่อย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 ดังผ่าน n ทั้งหมด5เส้นตอบว่าได้ยินเสียงจางหายไปทั้งสิ้น5ครั้งครับเลยจะได้ยินเสียงจางหายไป5ครั้งคือคำตอบดูต่อไปลำโพง2ตัววางห่างกัน2เมตรให้คลื่นเสียงที่มีเฟสตรงกันสมมุติว่าแอมพลิจูดของเสียงจากลำโพงมาถึงผู้ฟังมีค่าเท่ากันนะครับจงหาว่ามีความถี่กี่ช่วงความถี่ที่หูมนุษย์ปกติรับได้คือตั้งแต่20ถึง20,000เฮิรตซ์ที่ทำให้ผู้ฟังที่อยู่ตำแหน่งดังรูปได้รับเสียงชัดเจนความเร็วเสียงมีค่า343เมตรต่อวินาทีนี่เขาให้ตัวนี้มาหมายความว่าอย่างไรนะฮะตัวนี้หมายความว่าอย่างไรนะก็ไอ้รูปนี้นะครับก็วาดรูปก่อน S1 กับ S2 ใน2เมตรนะฮะแล้วก็ผู้ฟัง 3.75 p point เนี่ยตัวนี้ 3.75 นะครับพีทาโกรัสหน่อยเพื่อหา S2p นะครับก็อะไรครับ square root 2กำลัง2บวก 3.75 ยกกำลัง2พีทาโกรัสมานิดหนึ่งคำนวณให้สมมติเป็น 4.25 เมตร 4.25 เมตรตัวนี้ก็เข้าสมการรอไว้ก่อน s1p ลบ s2p นะครับได้ยินเสียงชัดเจนที่สุดนะคำสั่งบอกว่านะฮะได้ยินเสียงที่ชัดเจนที่สุดนะครับเสียงชัดเจนที่สุดก็เป็นอันนี้แน่ๆ n แน่ๆแต่ไม่รู้ n ที่เท่าไหร่ไม่รู้ n ที่เท่าไหร่นะครับก็ n ลัมดาเนี่ยเป็น n แน่ๆเป็น n แน่ๆนี่ก็แทนค่าก็ไม่เป็นไรนะก็เริ่มแทนค่าก็คือใช้ตัวนี้ครับ 4.25 คือ s1p ลบกับ 3.75 คือ s2p ใส่ absolute n คูณ lambda แต่ lambda คือความเร็วหารด้วยความถี่นะ lambda เนี่ยคือความเร็วเสียงหารด้วยความถี่เสียงถูกต้องไหมฮะเพราะ v เท่ากับ f lambda นี่คือสมการคลื่นไงครับตัวนี้ได้ 0.5 เท่ากับ n คูณ v ส่วน fเราจะหา f ใช่ไหมฮะ f ก็เท่ากับ n คูณ v v นี่343เมตร per sec ครับหารด้วย 0.5 เนี่ยตัวเนี้ยนะแล้วก็แทนค่าเข้าไปนะครับ
ตรงนี้เนี่ยความถี่นะครับหูมนุษย์ได้ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เพราะนั้นเนี่ยเราแทนค่าตัวปลายเข้าไปก่อนว่าถ้ามันเป็น 20,000 เนี่ยที่ยังไม่เกินเนี่ยนะมันควรจะเป็นอะไรนะครับมันควรจะเป็นอะไรตัวนี้ก็จะได้ n ออกมาเป็น 29.2 นะฮะ 29.2 คือ n ที่ 29 ปฏิบัติที่ 29 นะครับปฏิบัติที่ 29 เนี่ยได้นะถ้า 20 นะครับ 20 ก็มีทั้งหมดเนี่ยเท่านี้ช่วงนะครับมี29 เส้นมี29 เส้นมีปฏิบัติทั้งหมด29 ชุดนะครับนี่ก็จะเป็นแนวทางการทำข้อสอบแบบนี้นะฮะแนวทางการทำข้อสอบแบบนี้เขาเชิญดูต่อไปนะเขาเชิญดูต่อไปก็มาอย่างรวดเร็วนะครับจากรูปเมื่อใส่คลื่นเสียงที่มีความยาวคลื่น 0.6 เมตรเข้าไปทางด้าน A จงหารัศมี R ที่เข้าไปนั้นจะต้องมีค่าสั้นที่สุดเท่าไหร่เสียงออกจะมาด้าน B จึงมีค่าค่อยที่สุดนะครับเสียงจึงจะค่อยที่สุดเป็นเสียงเบานั่นเองเป็นบับนะฮะถ้าพูดว่าค่อยนี่ก็คือเป็นบับเป็นเสียงหักล้างเป็นบับนั่นเองนะครับ ก็คือยังไงมี S 1 P นะ A ถึง B นะนี่ A ถึง B แล้วก็มีอันนึงนี่คือ S 1 P นะฮะอันนี้คือ S 2 P นะครับนี่พอยมาอยู่ที่เดียวกันนี่รัศมีเป็น R เส้นรอบรูปนี่คืออะไรครับเส้นรอบรูปนี่2 pi R ใช่ไหมฮะ2 pi R แล้วก็แบ่งครึ่งก็คือหาร2ส่วน S 1 P ก็คือตรงๆเลยก็คือ R กับ R ตัวนี้แกว่ง2ทีก็เป็น 2R นะครับเพราะฉะนั้นสมการที่เราใช้ก็คือ S 1 P ลบ S 2 P เสียงค่อยเป็น n ลบเศษ1ส่วน2คูณแลมดาไอ้ตัวนี้ก็ตัดเป็น pi r นะครับ S 1 P คือ pi r ลบ 2r เท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดานะก็ต้องการ r ที่น้อยที่สุดก็ n ก็แทนด้วย1นะครับก็ r ที่น้อยที่สุด n ก็แทนด้วย1แลมดานั้นความยาวคลื่นโจทย์ให้มาแล้วเป็น 0.6 เมตรแลมดานั้นโจทย์ให้มาเป็น 0.6 เมตรนี่ก็ใส่เข้าไป 3.14r ลบ 2r เท่ากับ 0.5 คูณ 0.6 ก็คือ 0.3 อันนี้2หารนะฮะอันนี้ก็ 1.14r r เดียวก็คือ 0.3 หารด้วย 1.14 ใช่ไหมครับ 0.26 เมตรคือคำตอบ R ที่ได้นั้นคือ 0.26 เมตรR ที่ได้นั้นคือ 0.26 เมตรนะครับนี่ก็เป็นการคำนวณนะนี่ก็ลองฝึกฝนดูนะครับนี่ก็ตอบได้ละ 0.26 เมตรอันนี้ดูให้ดีข้อนี้ยากลำโพง A และ B วางอยู่ในห้องประชุมที่มีอุณหภูมิ 35 องศา 4 A ให้กำลังเสียง 4 คูณ 10 กำลังลบ 2 วัตต์ B ให้กำลังเสียง 3.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 วัตต์ โดยทั้ง2ลำโพงกระจายเสียงออกไปโดยรอบอย่างสม่ำเสมอ ถ้าลำโพงทั้ง2สั่นในเฟสเดียวกันด้วยความถี่ 88 ครั้งต่อวินาที หรือ 88 เฮิรตซ์นั่นเอง จงหาความแตกต่างของสัญญาณจากลำโพงทั้ง2ที่สั่นในเฟสเดียวกันด้วยความถี่ 88 ครั้งต่อวินาทีนะครับคำถามคือจงหาความแตกต่างของสัญญาณจากลำโพงทั้ง2กลางห้องซึ่งห่างจาก A 17 เมตรและห่างจาก B 20 เมตร
ให้ตอบในรูปขององศานี่คืออะไรเขาพยายามพูดอะไรนะฮะคราวนี้เขาพยายามพูดอะไรออกมาก็ไม่รู้มาดูนะครับลองมาดูคืออันนี้ไปถามเรื่องความต่างเฟสนะครับไปถามเรื่องความต่างเฟสซะงั้นก็เหมือนกับว่าหาความเร็วเสียงก่อนที่อุณหภูมิดูเท่าไหร่นะฮะแรก35องศานะครับ331บวก 0.6 คูณ t ก็คือนะฮะหาว่าเสียงที่อุณหภูมิ35นั้นจะมีความเร็วเท่าไหร่ก็ตอบว่า352เมตรต่อเซกคือความเร็วของเสียงตัวนี้เขาให้ความถี่มาเป็น88ครั้งต่อวินาทีคือเฮิร์ตซ์เพราะนั้นแลมดานั้นคือ v ส่วน f ตามสมการคลื่น352หารด้วย88ก็เขาพยายามทำให้ลงตัวเขาเลยให้อุณหภูมิเป็น35องศานะครับความยาวคลื่นเป็น4เมตรนะความยาวคลื่นตัวนี้เป็น4เมตรตัวเองก็มาดูซิว่าเขาบอกว่ามี A กับมี B ใช่ไหมฮะแล้วนี่จน point ตัวนี้17ตัวนี้20เขาบอกงี้นะเขาบอกงี้นะครับจงหาความแตกต่างของสัญญาณจากลำโพงทั้งสองซึ่งห่างนะฮะอันนี้มันเหมือนกับจริงๆโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะฮะคือแทนที่จะแทรกสอดเข้าไปถามเรื่องความต่างเฟสคือจำได้ไหมครับว่า4เมตรเนี่ยถ้าต่างกัน4เมตรเนี่ยคือเป็นคลื่น1ลูกเนี่ยนะนี่คือแลมดาใช่ไหมครับเฟสจะต่างกันกี่องศา360ตรงนี้ต่างกันก็คือ20ลบ17คือ3เมตรเนี่ยเฟสจะต่างกันเท่าไหร่คำตอบก็คือ270อันนี้ต้องตอบอย่างนี้ครับนะไม่ใช่เป็นเรื่องของการแทรกสอดนะครับอันนี้นักเรียนอาจจะงงก็เอาโจทย์ข้อนี้มาให้ดูนะครับว่าจะได้แยกแยะออกว่าเขาถามเรื่องอะไรอันนี้ถามเรื่องความต่างเฟสนะครับข้อต่อไปครับแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ห่างจากกำแพง 1.5 เมตรผู้สังเกตยืนห่างจากกำแพงออกไป5เมตรในแนวเดียวกับแหล่งกำเนิดเสียงสามารถรับฟังเสียงได้ทั้งที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดโดยตรงและจากการสะท้อนกำแพงขณะนั้นความเร็วเสียงในอากาศมีค่า348เมตรต่อวินาทีความถี่ต่ำสุดของแหล่งกำเนิดที่ทำให้ผู้ได้ยินเสียงค่อยหรือหักล้างบับเนี่ยนะครับมีค่าเป็นกี่เฮิร์ตซ์ก็วาดรูปก่อนนะฮะนี่คือลำโพงนี่เป็นกำแพงนี่เป็นผู้ฟังนี่อยู่ห่างกำแพง5เมตรอันนี้อยู่ห่างนี่ 1.5 เมตร นะครับก็คืออันนี้ S1 S2 อันนี้ P ทำไมต้องมี S1 S2 S1 ก็คือเส้นนี้ครับนะฮะส่วนเจ้า S2 ก็คืออันนี้ไปตรงๆเลยนะครับนี่ก็ฟังก็เหมือนกับแหล่งกำเนิด2แหล่งนะครับสมการก็คือ S1P ลบ S2P เท่ากับเสียงค่อยนะครับดูให้ดีเสียงค่อยเนี่ยคือได้ยินเสียงค่อยที่สุดเท่าไหร่นะได้ยินเสียงค่อยที่สุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับแต่ความยากของข้อนี้นักเรียนมันยากตรงที่ว่าพอสะท้อนแล้วไอ้สีแดงเนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยพอสะท้อนเนี่ยมันจะมีเฟสกลับไป180องศาคือกลับไปครึ่งแลมดานะครับเฟสเนี่ยพอไปปุ๊บเนี่ยนะสมมุติอย่างนี้ในการสะท้อนของคลื่นนะครับปลายปิดเนี่ยปุ๊บมันจะเฟสมันจะกลับกันเพราะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะลบ1/2นะฮะให้เรามองเป็นเสมือนว่าไอ้ลบ1/2ที่หายไปเนี่ยมันไปชดเชยการสะท้อนไปแล้วนะครับก็เลยมองเป็น n แลมดานี่คือเหตุผลนะครับนี่คือเหตุผลนะฮะเพราะมันได้สะท้อนอันนี้ยากนะครับข้อนี้เพราะว่ามันฝั่งแดงมันสะท้อนไงฮะนะก็เป็น 1.5
บวก5ลบกับ S2P ก็คือเท่าไหร่ฮะ 3.5 นะครับตัวนี้ก็คือ 3.5 นะเท่ากับ n แลมดา n แลมดาเท่ากับเท่าไหร่ v ส่วน f นะครับ v คือ348 f ความถี่นะ348หารด้วย f นะครับหารด้วย f ความถี่ต่ำสุดเท่าไหร่ก็คือ n น้อยที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้น a ก็ใส่เลข1ลงไป348นะครับเอา f ไปคูณกับตรงนี้อันนี้ 6.5 ลบ 3.5 ก็คือ 3 f ก็คือ348หาร3นะครับ f คือ348หาร3ได้116 เฮิร์ตซ์ข้อนี้นักเรียนจะทำผิดตรงที่ไม่ได้เอา 1/2 ทิ้งไปอันนี้โจทย์เขาหลอกนะครับเมื่อสะท้อนเฟสจะกลับไป180องศาคำว่าเฟสกลับก็คือบับเปลี่ยนเป็นปฏิบัตินั่นเองก็ลบ 1/2 ทิ้งไปนะครับก็จะคำนวณออกมาได้ข้อนี้ยากนะครับยากจริงๆ116นะต้องอาศัยความเข้าใจค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่ถ้าเป็นโจทย์สะท้อนกำแพงก็ต้องทำแบบนี้นะครับจำเอาไว้ทำอะไรก็ตามโจทย์สั่งว่าสะท้อนกำแพงนะฮะข้อต่อไปครับ อัตราเร็วของเสียงในอากาศเป็น350 เมตรต่อวินาทีขณะที่ทำการทดลองนะครับขณะที่ทำการทดลองการแทรกสอดของเสียงเมื่อรับฟังจากทางด้านหน้าลำโพงที่ตำแหน่งต่างๆกันในแนวขนานที่ห่างจากลำโพง2 เมตรโดยหยุดฟังทีละตำแหน่งปรากฏว่าผลการได้ยินเป็นไปตามรูปผลการได้ยินนั้นเป็นไปตามรูปความถี่โดยประมาณของลำโพงนี้ควรจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับก็มีรูปมาให้นักเรียนดูนะฮะมีรูปมาให้ดูดังนี้นะครับมีเสียงดังเสียงค่อยความถี่เป็นเท่าไหร่โจทย์บอกก่อนเรียนบอกว่าความเร็วเสียงเป็น350 เมตรต่อเซกนะครับตัวนี้2 เมตรตัวนี้70 เซนก็คือพูดง่ายๆเนี่ย S1 S2 นะครับนี่เส้น A0 ใช่ไหมฮะตัวนี้50 เซนแล้วก็ถัดมาปุ๊บเป็นเสียงดังก็คือ A1 นะฮะตัวนี้เป็น 70 เซนนะถัดไปเป็น A1 เป็น 70 เซนโอเคไหมครับนะตัวนี้เป็นระยะทาง2 เมตร2 เมตรคือ200 เซนนะฮะ2 เมตรคือ200 เซนนะครับโอเคเสียงดังก็คือ S1P ลบ S2P เท่ากับ n แลมดาเป็นสมการของปฏิบัตินะครับตรงนี้ square root 200 กำลัง 2 บวก 70 ยกกำลัง 2 ก็ประมาณไปเป็น200ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับก็เวลาคิดเขาก็ประมาณอย่างนั้นตัวนี้ควรจะใช้สูตร d sin เซต้ามากกว่าเท่ากับ n แลมดานะครับ n แลมดาหรือแลมดาเท่ากับ v ส่วนอะไรครับ v ส่วน f นั่นเองนะแลมดานั้นให้ไปใช้สูตร v ส่วน f นั่นเอง d ระยะห่างคือ50 เซน sin คือข้ามฉาก70หารด้วย200นะครับโดยประมาณนะครับ n ใช้เป็นเลข1ความเร็วเสียงใช้350ตามที่โจทย์บอกนะครับความเร็วเสียงนั้นเป็น350นะตามที่โจทย์บอกความถี่ f ก็จะได้ออกมานะนี่ก็หา f ครับนะครับออกมาเป็น 2,000 เพราะ75เป็น 3,500 นะครับตัวนี้ตัดได้10นี่ได้20โทษนะฮะอันนี้ได้101 2 เมตรนะครับคือ200 เซนก็คำนวณออกมา 2,000 เฮิร์ตซ์โดยประมาณข้อต่อไปครับจากรูปชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่จุด P ได้ยินเสียงดังที่สุดต่อมาเขาเดินด้วยอัตราเร็ว2 เมตรต่อเซกไปยังจุด Q ระหว่างที่เดินพบว่ามีเสียงจางหายไป5 ครั้งถ้าเสียงจากแหล่งกำเนิดนั้นมีความยาวคลื่น 0.5 เมตรจงหาว่าเขาใช้เวลาในการเดินเท่าไหร่เนี่ยนะจาก P ไป Q นั้นหายไป5 ครั้งนะครับก็แสดงว่านักเรียนรู้แล้วตอนนี้ S1 S2 นี่ Q
P นั้นเนี่ยก็คือเส้น A อะไรนั่นเอง A5 นั่นเองนะครับเราเขียนเลยจุด P นั่นคือเส้น A5 นั่นเองนะครับง่ายๆอันนี้5เมตรตรงกลางนี้30 รูท 3นะฮะ10 รูท 3ตัวนี้ไม่ทราบตัวนี้เป็น y ก็แล้วกันตัวนี้ก็ square root 30 รูท 3ทั้งหมดยกกำลัง2บวก y กำลัง2นะครับเรารู้ว่าตัวนี้เป็นปฏิบัติที่5 s 1 p ลบ s 2 p เท่ากับ n แลมดาเพราะเป็นปฏิบัติเสียงดังหรือ d sin เซตาเท่ากับ n แลมดา d คือ5เมตรครับ sin คือข้ามหารด้วยด้านฉากคือ square root 30 รูท 3ทั้งหมดกำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ n n คือ5แลมดาความยาวคลื่นเท่าไหร่ครับโจทย์ให้มาแล้ว 0.5 นี่คือไปหาระยะ y แทนนะข้อนี้จุดมุ่งหมายของโจทย์คือพยายามจะให้เราหาระยะไอ้เจ้า y แทนว่า y นั้นควรจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับนี่นะฮะก็ไม่ยากอะไรนะ5ตัดไป y เท่ากับนะครับ square root ตัวนี้ 2007 ครับบวก y กำลัง2แล้วก็ตัวนี้ไอ้เจ้า 0.5 ก็ยังคงอยู่วิธีแก้สมการคือยกกำลัง2ให้หลุดกระเด็นทั้งสองข้าง y กำลัง2อันนี้ก็ 2007 บวก y กำลัง2แต่ใส่วงเล็บไว้นะครับจุด5นะฮะจุด5ก็ 0.25 นะครับซึ่งย้ายข้างตัวนี้ไปก็จะเป็น4 ถูกไหมฮะ 3y กำลัง2เท่ากับ 2007 y กำลัง2เท่ากับ 900 y เดียวคืออะไรฮะ30 เมตรนี่คือคำตอบ y เดียวเป็น30 เมตรอย่าเพิ่งดีใจยังไม่ใช่คำตอบนะครับ y เป็น30 เมตรยังไม่ใช่คำตอบแก้สมการได้ y ออกมาเป็น 30 เมตรแล้วอ่านคำถามให้ดีซะก่อนจะตอบเขาถามว่าถ้าชายคนนี้เดินด้วยความเร็ว2 เมตร per sec จาก p ไป q 2 เมตรต่อวินาทีแปลว่า2 เมตรใช้1 วินาทีนะครับใช้เวลาในการเดินเท่าไหร่ก็ p ไป q เนี่ย2 เมตร per sec ใช่ไหมฮะ2 เมตรเนี่ยใช้เวลา1 วิ30 เมตรสม่ำเสมอก็ต้องใช้เวลา15 วิงงไหมครับ15 วิก็คือใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t นั่นเอง t เท่ากับ s ส่วน v ก็เอา30ตั้งเอา v หาร2ก็เป็น15เวลาเป็น15 วิคำตอบ15 วินาทีนะครับข้อนี้ก็มีความยากซับซ้อนพอสมควรมาดูเนื้อเรื่องต่อไป beats นะครับการเกิด beats การเกิด beat เสียง beat คืออะไรนะเสียง beat คืออะไรนักเรียนต้องเข้าใจ beat ก็คือเสียง2เสียงนะครับที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อยคือไม่เกิน7 เฮิร์ตซ์มารวมกันความถี่ไม่เท่ากันนะแต่ความถี่ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองจึงเกิดการแทรกสอดกันนะครับแทรกสอดกันไปจนเกิดการดังค่อยสลับกันไปเป็นจังหวะนะครับโดยจังหวะที่มันไม่สม่ำเสมอกันนั้นเนี่ยแทนที่มันจะเสริมหักล้างกันพอดีมันก็จะมีบางช่วงนะครับดังค่อยสลับกันไปเป็นจังหวะนะฮะนั่นคือการเกิดบีทถ้าถามความถี่บีทเป็นเท่าไหร่หูคนเราจะได้ยินเสียงรวมเป็นเสียงเดียวแต่ว่าจะเป็นจังหวะจางค่อยหายไปคือ f1 ลบ f2 ครับโดยความถี่ที่หูคนเราได้ยินเป็นเสียงเดียวคือ f1 บวก f2 หาร2คือเฉลี่ยกันออกไปนะครับนี่คือเรื่องบีทความถี่ที่ต่างกันเล็กน้อยไม่เกิน7 เฮิร์ตซ์มารวมกันจะเกิดแทรกสอดและหักล้างกันเป็นจังหวะนะครับก็มาดูดังนี้นะฮะข้อสอบข้อแรกพวกนี้ไม่ได้ยากอะไรนะคลื่น2ขบวน A และ B มี amplitude เท่ากันคลื่นละ2เซนมีความถี่200และ204และ204เฮิร์ตซ์ตามลำดับถ้ารวมกันเป็นคลื่น C ความถี่คลื่น C และความถี่บีทของ C จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็คือที่มันต่างกันเล็กน้อยนะครับก็จะเกิดความถี่บีทเท่ากับ200ลบ204ก็คือเกิดเสียงดังค่อยจางหายไปเป็นจังหวะ4เฮิร์ตซ์และเกิดความถี่รวมเป็นคลื่น C ก็จะเป็น200บวก204แล้วแบ่งครึ่งหาร2คือหูคนเราจะได้ฟังเสียงเป็นเสียงเดียว202เฮิร์ตซ์
และดังหาย4 ครั้งต่อวินาทีนะครับดังหาย4 ครั้งต่อวินาทีกากช้อยที่2ข้อต่อไปในการปรับเทียบเปียโนนะครับในการปรับเทียบเปียโนระดับซ่อมเสียง C มีความถี่256 เฮิรตซ์ได้ยินคือพูดง่ายๆว่าเคาะซ่อมเสียงไปด้วยนะครับซ่อมเสียงมาตรฐานเนี่ยนะฮะซึ่งความถี่เป็น256แน่ๆนะครับแต่เปียโนนั้นก็กดไปแล้วก็มีสายอยู่ข้างล่างก็มีตึงมีหย่อนได้ก็ต้องเทียบคีย์ก่อนเทียบเสียงก่อนถ้าได้ยินเสียงบีทมีความถี่3 ครั้งต่อวินาทีความถี่ของเปียโนจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็คือพูดง่ายๆนะครับซ่อมเสียงเนี่ยที่ระดับเสียง C คือ256 เฮิรตซ์ใช่ไหมฮะนะครับปรากฏว่าเปียโนนั้นก็เกิดความถี่บีทคือความถี่ที่ต่างกัน3 เฮิรตซ์แต่ไอ้ต่างกัน3 เฮิรตซ์อาจจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างคืออาจจะเป็น259หรือ253 เฮิรตซ์ก็ได้นะครับ259 เฮิรตซ์หรือ253 เฮิรตซ์ก็ได้นะฮะก็ตอบช้อยที่3นะครับนี่คือเรื่องบีทง่ายๆนะฮะต่อไปครับแหล่งกำเนิดนะคลื่นเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงเมื่อมาซ้อนทับกันแล้วเกิดบีทโดยมีความถี่บีท5 ครั้งต่อวินาทีถ้าคลื่นเสียงที่มีเสียงทุ้มคำว่าเสียงทุ้มคือเสียงต่ำนะครับความถี่ต่ำทุ้มนี่คือความถี่ต่ำความถี่ต่ำมีค่า438 เฮิรตซ์อีกคลื่นหนึ่งจะมีความถี่เท่าไหร่คืออันนี้เราอ่านแล้วเราต้องเข้าใจทันทีนะครับว่าไอ้ทุ้มคือต่ำนะฮะเพราะนั้นเนี่ย438ใช่ไหมครับคือความถี่ต่ำความถี่สูงเพื่อให้ต่างกัน5ก็บวกไปอีก5ก็คือ443 เฮิรตซ์นั่นเองนี่คือความถี่ที่สูงกว่าก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับเสียงสูงคือเสียงแหลมความถี่สูงนะครับตอบ443นะครับข้อ4 443 เฮิรตซ์443 เฮิรตซ์นะครับขอเชิญดูต่อไปครับเมื่อเสียง2 อันพร้อมๆกันเกิดเสียงบีทที่มีความถี่6 เฮิรตซ์โดยซ่อมเสียงอันหนึ่งรู้ค่าว่ามีความถี่470 เฮิรตซ์ซ่อมเสียง2 อันนะฮะมีซ่อมเสียง2 อันนะครับ2 อันนะโดยอันหนึ่งรู้ว่ามีความถี่470 เฮิรตซ์นะครับเกิดบีท6 เฮิรตซ์ก็คือเป็นไปได้ว่าอันหนึ่งต่างกัน6แบบรูปนี้หรือต่างกัน6แบบอันนี้ต่ำกว่าหรือสูงกว่าก็ไม่รู้นะครับเมื่อนำแผ่นกาวเล็กๆมาติดซ่อมเสียงแผ่นกาวเล็กๆทำให้เสียงทุ้มขึ้นนะครับเคาะใหม่ปรากฏว่าบีทลดลงเหลือ3 เฮิรตซ์ เอาแผ่นกาวไปติดนักเรียนแผ่นกาวไปติดบีทลดลงคือตัวนี้เสียงสูงอยู่ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือ476อันนี้ก็คือถ้านั่นก็คือ464นะครับเราไม่รู้เอาอันไหนแน่ไม่รู้476หรือ464แต่สิ่งที่โจทย์บอกคือเมื่อนำแผ่นกาวมาติดซ่อมเสียงอันนี้นะอันที่เราไม่รู้ค่าเนี่ยว่า476หรือ464แน่ๆความถี่บีทเหลือแค่3แปลว่าเสียงมันถูกดึงลงทุ้มมาเหลือ3ก็คือควรจะเป็นอันบนถูกไหมฮะนะครับคืออันบนคือควรจะเป็น476เพราะว่าถ้าอันนี้ติดเสียงต่ำลงไปอีกก็แก็บมันก็จะกลายเป็น9นะครับแก็บมันจะกลายเป็น9ไม่ใช่3จะต่างจากนี้เป็น9นะฮะเพราะนั้นเนี่ยควรจะเป็นตัว476นั่นเองตอบ476นะครับ476ข้อ2นี่คือข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของการแทรกสอดนะครับแทรกสอดกันแล้วก็เกิดเสียงบีทได้ด้วยนะฮะอาจารย์อธิบายให้ดูครับมาดูครับอันนี้คือหมายความว่าอันนี้คือรูปการเกิดบีทนะฮะการเกิดบีทเนี่ยนะครับอันนี้คือคลื่นความถี่ที่1 A อันนี้ความถี่ B ถ้าเรียนสังเกตให้ดีว่าความถี่มันจะไม่เท่ากันนะฮะมันจะไม่เท่ากัน
คือมันใกล้ๆกันมากแต่ว่ามันต่างกันเล็กน้อยนะครับเนี่ยต่างกันเล็กน้อยดูให้ดีฮะค่อยๆดูนะครับความถี่มันต่างกันเล็กน้อยตัวนี้จะถี่สูงกว่าหน่อยหนึ่งอันนี้ถี่ต่ำกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คืออันนี้11ลูกอันนี้10ลูกต่อวินาที10กับ11เห็นไหมฮะความถี่ต่างกันเมื่อนำมารวมกันคือเกิดพร้อมๆกันเนี่ยมันจะแทรกสอดกันเป็นดังนี้ครับที่เขาเรียกว่าบีทก็คือมันจะรวมกันบางจุดนี่ก็จะหักล้างกันกลายเป็นศูนย์บางจุดก็จะเสริมกันบางจุดก็จะหักล้างกันกลายเป็นเสียงดังสลับค่อยเป็นจังหวะนี่คือที่เราเอามาลบกันไงฮะว่าจะเกิดความถี่บีทกี่ครั้งต่อวินาทีนี่ก็จะเกิดดังสลับค่อยต่างกัน1ครั้งต่อวินาทีก็คือความถี่บีท11ลบ1ก็คือ1เห็นไหมฮะก็จะเกิดเสียงดังค่อยความถี่บีทส่วนความถี่รวมก็คือกลายเป็นนะฮะเอาคู่นี้มาบวกกันหาร2 11บวก10หาร2ก็ 10.5 ก็จะเกิดเสียงตัวนี้ความถี่ที่หูได้ยินก็เป็น 10.5 นี่คือลักษณะของการเกิดบีทนั่นเองนะครับอธิบายได้ด้วยลักษณะอย่างนี้นะอธิบายได้ด้วยลักษณะดังรูปนี้นะครับนี่คือเรื่องของการเกิดบีทนะครับก็ขอสิ้นสุดการบรรยายในเรื่องของการแทรกสอดและบีทนะครับไว้เพียงเท่านี้นักเรียนก็ลองคำนวณดูเองนะครับก็จะพบว่าไม่ยาก